ครับช่วงบ่ายวันนี้บ้านเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดที่ฝนยังไม่ตกบ้างครับท่านผู้ชมครับเมื่อบ่ายวันนี้ที่สวนฝนตกโอ้โฮท่านผู้ชมครับไม่ตกเฉพาะฝนนะครับท่านผู้ชมลมแรงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับในขณะที่ลมแรงนี่คือทำให้ท่านผู้ชมครับกิ่งไม้ดอกไม้ดอกชวนชมเราหักไป1กิ่งแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โฮลมแรงมากๆเลยพัดกิ่งหักเลยครับท่านผู้ชมดอกกำลังโหสะพรั่งเลยคือแบบน่าเสียดายมากๆเลยเสียไปแล้ว1กิ่งท่านผู้ชมครับโอ้โฮหวังว่าอ่าลมคงไม่แรงพัดมาอีกนะครับท่านผู้ชมดอกกำลังสวยกำลังงามนะครับท่านผู้ชมครับ